บนโซเชียลแชร์เตือนว่า WHO ประกาศให้เนื้อสัตว์แปรรูปเช่นไส้กรอกเบคอนแฮมเป็นสาเหตุก่อมะเร็งอันตรายสูงสุดระดับเดียวกับบุหรี่หรือสารหนูชัวร์เหรอเรื่องนี้ถ้าจริงก็น่าตกใจและต้องรีบบอกเตือนกันครับแต่ก่อนจะแชร์ต่อต้องเช็คให้ถูกชัวร์ศูนย์ชัวร์ก่อนแชร์สำนักข่าวไทยอสมทจึงสอบถามกับประธานหลักสูตรพิษวิทยาและโภชนาการเพื่ออาหารปลอดภัยสถาบันโภชนาการมหาวิทยาลัยมหิดลครับ WHO มีประกาศอย่างนี้จริงไหมครับจริงประกาศมาเมื่อปี 2558 IAC จัดสารที่มีความเสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งในมนุษย์ในกลุ่ม1หากบริโภคเนื้อสัตว์แปรรูปในปริมาณที่สูงทำให้เกิดความเสี่ยงต่อมะเร็งเฉพาะมะเร็งลำไส้และทวารหนักเขาแชร์บอกว่ากลุ่มที่1เป็นอันตรายสูงสุดมันไม่ใช่ไม่ได้บอกถึงความรุนแรงเมื่อเวลาไปอยู่ในกลุ่ม1แต่มีน้ำหนักหลักฐานเพียงพอที่พบความสัมพันธ์กันเขาบอกอยู่ในระดับเดียวกับบุหรี่สารหนูหรือสารพิษหลายชนิดไม่ได้หมายความว่ามันรุนแรงเท่ากันฝรั่งนี่กิน processed meat ก็ตั้งเยอะตั้งแยะเทียบกับคนได้รับสารหนูเข้าไปนิดนึงก็อันตรายถึงชีวิตแล้วเขาแชร์ว่าเราก็ต้องนับกุนเชียงหมูยอแหนมอยู่ในกลุ่มนี้ด้วยจริงเหรอครับใช่เนื้อแดงที่ผ่านกระบวนการแปรรูปมันก็จะมีพวกเกลือมีพวกโซเดียมไนไตรท์มีไนเตรตมันไปรวมกับเอมีนที่อยู่ในเนื้อสัตว์สามารถที่จะสร้างเป็นสารกลุ่มไนโตรโซคอมเพลด์ซึ่งมันเป็นสารก่อมะเร็งนี่คือกระบวนการที่มันเกิดขึ้นในร่างกายเราพวกโซเดียมไนไตรท์จริงๆมันก็คือวัตถุเจือปนในอาหารที่อนุญาตให้ใช้ไปฆ่าเชื้อแบคทีเรียที่มันไปทำให้เกิดการเน่าเสียยืดอายุการเก็บแต่ว่าการที่คนเราไปกินแต่ผลิตภัณฑ์พวกนี้เป็นประจำเป็นการเพิ่มโอกาสของสารก่อมะเร็งที่จะเกิดขึ้นในร่างกายนอกเหนือจากเนื้อสัตว์แปรรูปแล้วเนื้อแดงก็ถูกจัดอยู่ในอีกกลุ่มด้วย IARC ก็จัดกลุ่มเนื้อแดงอยู่ในกลุ่ม 2A นั่นแปลว่ามีความเป็นไปได้ที่จะเป็นสารก่อมะเร็งเนื้อแดงเนี่ยมันก็จะรวมทั้งหมูแกะแพะเนื้อวัวอะไรพวกนี้แต่ถ้าพวกไก่ปลาพวกนี้ไม่ใช่เนื้อแดงซึ่งทางเนื้อสัตว์แปรรูปและเนื้อแดงชี้ความสัมพันธ์ไปที่มะเร็งลำไส้สถาบันมะเร็งแห่งชาติเนี่ยเขาพบว่าจะมีผู้ป่วยรายใหม่เป็นมะเร็งลำไส้เนี่ยเฉลี่ยปีละ10,000 กว่ารายมะเร็งลำไส้เนี่ยถ้ารู้ได้เร็วก็สามารถที่จะรักษาหายได้แบบนี้เราต้องเลิกกินพวกนี้ไปเลยไหมครับไม่ต้องถึงกับเลิกกินค่ะไม่ได้บอกว่ามันกินเข้าไปแล้วมันต้องเป็นแน่ๆมันไม่ใช่มันขึ้นอยู่กับขนาดที่เราได้รับหรือการกินซ้ำกินถี่แล้วมันทำให้เกิดความเสี่ยงเราก็ยังได้คุณค่าทางโภชนาการโปรตีนธาตุเหล็กจากเนื้อแดงเพียงแต่ว่าเราก็คงไม่ใช่แบบทานเนื้อสัตว์แปรรูปอย่างนี้ในทุกๆมื้อในทุกๆวันต้องเปลี่ยนมาทานอาหารสดบ้างที่ไม่ใช่เป็นแปรรูปถ้าจะกินก็อย่าลืมช่วยลดความเสี่ยงเช่นต้องทานผักให้เยอะขึ้นเพื่อจะทำให้มีสารต้านอนุมูลอิสระต่างๆหรือช่วยในการขับออกไม่ให้ท้องผูกมะเร็งลำไส้มันมีปัจจัยอื่นด้วยอย่างไรก็ตามยังมีสิ่งก่อเกิดมะเร็งอีกหลากหลายที่ควรตระหนักเช่นพวกสิ่งแวดล้อมต่างๆพันธุกรรมพฤติกรรมการใช้ชีวิตความเครียดอะไรพวกนี้ไม่ได้เป็นประเด็นในเรื่องของอาหารเพียงแค่อย่างเดียวแต่สรุปแล้วที่แชร์กันนี้เป็นยังไงครับก็ไม่ควรแชร์ต่อเพราะว่าจะทำให้เกิดความตระหนกกันเกินไปบางครั้งสิ่งที่ก่ออันตรายอาจจะไม่ใช่สารพิษแต่เป็นพฤติกรรมที่ผิดของเราเองนะครับยังมีอีกหลายเรื่องน่าสงสัยบนสังคมออนไลน์หากได้รับอะไรมาอย่าเพิ่งแชร์ต่อร่วมตรวจสอบไปด้วยกันกับชัวร์ก่อนแชร์ตรวจสอบก่อนแชร์ดีกว่าแชร์โดยที่ไม่ได้ตรวจสอบสนับสนุนโดยกองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์